บนโซเชียลแชร์เตือนผู้ใช้รถยนต์ว่าหากนำน้ำประปามาเติมในหม้อน้ำจะทำให้เกิดตะกรันและสนิมได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปสอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับน้ำประปาเติมหม้อน้ำอาจทำให้เกิดตะกรันและสนิมได้จริงไหมครับจริงนะครับสมัยก่อนเลยเนี่ยเราก็ไม่มีน้ำยาหล่อเย็นเราก็ใช้น้ำปกติขึ้นไปในน้ำประปาต่างๆที่ใช้ก็เติมเข้าไปเนี่ยแต่ว่าในน้ำประปาเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์มันก็จะมีสารเจือปนต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลอรีนที่เขาใส่มาเชื้อโรคหรือจะมีหินปูนอะไรต่างๆเพราะเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้มันเกิดคราบเกิดตะกันเกิดสนิมขึ้นมาแล้วถ้าเป็นน้ำกลั่นล่ะครับถ้าเทียบกันแล้วกับน้ำประปาเนี่ยนะแน่นอนน้ำกลั่นก็ดีกว่าเพราะมันบริสุทธิ์มันก็จะไม่ค่อยมีสารเจือปนแต่อย่างไรก็ตามคุณสมบัติของน้ำกลั่นมันก็ยังสู้น้ำยาหล่อเย็นไม่ได้อยู่ดีน้ำยาหล่อเย็นแตกต่างจากน้ำประปาและน้ำกลั่นยังไงครับเขาผสมสารเคมีเป็นพวกเอทิลีนไกลคอลโพรพิลีนไกลคอลใส่เข้าไปเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิในการที่จะแข็งตัวกับอุณหภูมิจุดเดือดเนี่ยมันจะขยายออกไปถ้าเราไปญี่ปุ่นไปรัสเซียไปประเทศหนาวๆเนี่ยอุณหภูมิมันติดลบเพราะฉะนั้นเราใช้น้ำประปาเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรฮะมันจะเป็นน้ำแข็งพอเป็นน้ำแข็งมันดันท่อแตกหมดฮะแล้วเรื่องการขยายจุดเดือดล่ะครับถ้าผสมสัก 50% เนี่ยอาจจะจุดเดือดสูงไปถึง109องศาหมายความว่ามันยิ่งเดือดยากขึ้นปกติถ้าเราใส่น้ำประปาทั่วไปความดันปกติ100องศามันจะเดือดเป็นไอแล้วถ้าน้ำเดือดเป็นไอระบบหล่อเย็นเราจะมีปัญหาระบบหล่อเย็นเราจะต้องการให้น้ำมันเป็นของเหลวตลอดเพราะว่าถ้ามันเป็นไอสัมประสิทธิ์การแลกเปลี่ยนความร้อนมันแย่ลงซึ่งปกติในระบบหม้อน้ำเรามีฝาปิดไว้คุมความดันเพราะความดันมันจะสูงกว่าปกติเพราะในระบบที่เป็นหม้อน้ำเนี่ยถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะเกิน100ไปแล้วเนี่ยน้ำก็ยังไม่ระเหยก็ยังเป็นน้ำเป็นของเหลวอยู่น้ำยาหล่อเย็นยังมีสารต่อต้านการเกิดสนิมนอกจากนี้เขาก็ยังใส่พวกแอดดิทีฟบางตัวเข้าไปซึ่งเป็นตัวต้านไม่ให้มันเกิดสนิมหรือเกิดตะกันขึ้นปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเวลาไปซื้อรถเขาก็เติมมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเวลาไปเข้าตามศูนย์ตามอู่พวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีน้ำยาหล่อเย็นให้เราแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณแทบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยเปลี่ยนทีนึงบางทีเป็นแสนกิโลหรือมากกว่าแสนกิโลซึ่งการใช้น้ำยาหล่อเย็นหากนำมาเปลี่ยนเองควรต้องดูตามคำแนะนำข้างๆผลิตภัณฑ์นั้นครับว่าเป็นแบบที่ต้องผสมน้ำบริสุทธิ์เพิ่มอย่างเช่นน้ำกลั่นหรือน้ำดื่มสะอาดที่ไม่มีสารคลอรีนเจือปนหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบพร้อมใช้และถึงแม้น้ำประปาเพียงอย่างเดียวอาจจะทำให้เกิดสนิมหรือตะกันในหม้อน้ำแต่ก็สามารถใช้แทนน้ำยาหล่อเย็นในกรณีฉุกเฉินได้ครับถ้าสมมุติว่าเราเกิดมีอาการโอเวอร์ฮีทหรือว่าหม้อน้ำมันพร่องไปเราก็สามารถใช้น้ำประปาเนี่ยชั่วคราวไปก่อนได้ฮะเมื่อเรากลับมาถึงที่แล้วหรือว่าเรามีจังหวะที่เราจะสามารถที่จะเข้าอู่หรือว่าสามารถที่จะเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นด้วยตัวเองก็ได้ก็ควรจะเปลี่ยนไม่ควรจะทิ้งไว้นานไม่ทิ้งไว้เป็นเดือนๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าวัน2วันอะไรเงี้ยนะฮะก็คิดว่าไม่น่ามีผลอะไรแต่สรุปแล้วการนำน้ำประปามาใส่หม้อน้ำอาจทำให้เกิดตะกรันและสนิมนี่เป็นยังไงครับคิดว่าข้อมูลนี้จริงนะครับแชร์ต่อได้ผู้ผลิตรถยนต์มักจะมีคำแนะนำในการดูแลเครื่องยนต์ที่เหมาะสมมาพร้อมกับคู่มือการใช้งานอยู่แล้วนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ชัวร์ก่อนแชร์การแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับงานไฟฟ้าทั้งหมดครับควรจะเป็นข้อมูลที่ผ่านการทดลองมาก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์